ดีค่ะมีวันนี้ดามีจะไปไหนคะ ไปทะเลค่ะ ไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อ โอ้โหทะเลที่น้องจะไปน้องจะไปทะเลที่ไหนจ๊ะ ไปทะเลใกล้กันบ้านเรา โอเค ไปกัน โอ้ยไม่ไปบ้านใหญ่ทะเลตรงไหนคะ เล่นทะเลตรงที่ไม่มีทะเล ตรงที่มีทะเลนิดนึงที่มีทราย ให้พ่อเลือกหาจอดตรงไหนดี เก็บเศษหอย อืม แม่อุ้มหน่อยเก็บเศษหอย เหยียบเศษหอย
เป็นไงคะหนุกไหม ไหลแล้ว เค็ม ต้องล้มนี้เลยนะเนี่ยก็ต้องทำเสื้อดีๆหน้าแล้วก็ นางเงือกเค็มเปล่าคุยออกมา เอาน้ำตัดปลามาล้างมือล้างหน้าให้หน่อย อะไรนะ เอาน้ำตัดปลามาล้างมือล้างหน้าให้หน่อย อ๋อ โอเค เห็นไหมดูแล้วค่ะหนาวไหมจ๊ะจ้าเป็นไง สนุกไหมจ๊ะ10 นาทีได้มั้งเนี่ยไปโกโก้กลับบ้านค่ะ โกโก้แบบอะไรกับพี่จองไง ไปดิใช่ไหม วนไปเนี่ยเห็นสีแดงๆแวบๆเมื่อกี้นะไอเจนอ่า นิดามาด้วยเหรอ เค นิดาไม่อยากไปเล่นกับนิดา โอ้โห ไปไหนกัน ไปอีกรอบนึงครับ ใครเล่นน้ำอยู่อ่ะ นิดา นิดาเหรอ เล่นน้ำอยู่ตรงไหน พี่เลยมา อ้าวเหรอไปโกโก้กันอีกรอบนึงเลยอ่าไป กำลังจะไปทะเลกำลังจะไปทะเล เต็มทรายเต็มหัวเลยเนี่ยทีนี้ไม่มีชุดเปียกแล้วดิทีนี้กลับบ้านตัวเปียกกันดิไปเล่นอีกรอบนึง
ทำอะไรทำภูเขาเหรอ ถ้าเวลาภูเขาไฟเหมือนอันนั้นอะไม่ได้ทำภูเขาเหมือนนั้น อ๋อ แต่มันเนี่ย เรือเขาจะเอาไปหาปลาตอนกลางคืนจะมีอันนั้นนะเป็นปลาอันใหญ่อะนั่นแหละนิดาให้ด้วยเสียงเรือสวยล้างแล้วไม่อ่ะอ๋อมันไม่เหมือนกันก็ไปหาอันใหม่อ่ะตามหาไปดูดิอันนั้นอ่ะเห็นปลาใหญ่ๆอ่ะโอ้ยอันนี้ดังขึ้นนะใช่หอยไหมอ๋อขวดน้ำหอยนิดาไปไหนแล้วอ่ะหอยนิดาไปไหนแล้วอ่ะเนี่ยเอานิดาเป็นไอ้นี่แล้วมันไม่เป็นภูเขาแล้วว่ะอ่ะแบ่งกันนี่คือ ไม่เอาหัวใจว้า เอ้า เป็นหัวใจนี่ดิอุ้ยค่ะทำไม่ได้ เอาหอยเปล่าพาไป ตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองตัวเล็ก แล้วมีตัวเล็กสุดมาพาไปเก็บหอยปะโอ้ปลาเร็วนั่นแหละตรงนั้นน่ะดามีเนี่ยนี่เลย ตรงนี้มีหอยเยอะนี่มาเลือกเก็บเอาเนี่ย ทำอะไรดามีดูนี่ดิดาวโซโลมดาวโซโลม น้ำมาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะมาถึงภูเขาของดามีกันนิดาแล้วอ่ะ มาถึงก็ไม่เป็นไร สร้างใหม่เนาะ ดามีสร้างเป็น ไม่อะเอาออกไหมอะ ดามีจะพวก เอาแล้วเครื่องหอยไปทำไมอะหอยก็ อันนี้แม่เดี๋ยวจะเอาออกไป สร้างเสร็จแล้วก็ลื้อเนี่ยนะ เนี่ยของน้องลินอันนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยหอยเนี่ยหอยใครเอา